ช้าหน่อยนะครับเริ่มต้นเหตุการณ์แรกนะครับไปดูเรื่องที่สืบเนื่องจากการที่มีนักโทษในเรือนจำจันทบุรีเสียชีวิตในเรือนจำแล้วทีนี้เป็นข่าวใหญ่โตก็เพราะว่าไปมีคลิปในสังคมออนไลน์ใช่ไหมน้องนิ้นใช่ค่ะก็เป็นคลิปที่ดูเหมือนว่าจะมีวิญญาณเนี่ยมาสิงร่างแฟนสาววิญญาณของนักโทษที่เสียชีวิตใช่ค่ะมาสิงร่างแฟนสาวแล้วก็ญาติเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะแต่ว่าภายในคลิปเนี่ยระบุด้วยนะคะบอกว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ป่วยตายแต่ว่าถูกผู้คุมเรือนจำตีจนโคม่านะคะลองไปฟังเสียงดูค่ะมันฉีดยาใส่ผมมีเหี้ยทั้งหัวทั้งเหนือทั้งคอไอ้ผมอ่ะมันฉีดยาใส่ผมมีว่าถอดป้ายถอยป้ายออกหน่อยผมร้อนเลยเจ๊ดูแลดูผมด้วยนะดูแลสายด้วยนะอย่าช่วยผมด้วยนะช่วยผมไม่อยากให้คนอื่นมาเจ็บเหมือนผมอีกมันทำผมหลายคนเลยอ่ะเลือดข้างในเหรอไอ้พวกผู้คุมอ่ะถ้าเกิดว่าไม่เอามันนะมันก็ยังอีกหลายโตไปเหี้ยเชื่อผมป่ะแล้วก่อนหน้ามีป่ะมีก็เขาตายก่อนผมแต่ว่ามันป่วยคราวนี้พอไปหาป่วยตายกันหมดอ่ะมันไม่ใช่คนดีนะอันนี้มันอยู่ที่ไหนอยู่ที่โรงพยาบาลข้างในใช่ป่ะมันอยู่ข้างในมันเป็นผู้คุมหรือมันเป็นหมอเนี่ยไอหมอตัวเลยอ่ะแต่มันให้ผู้คุมทำผมมีเรื่องกับผู้คุมด้วยแหละก่อนในเนี่ยแม่งลุมตีผมกันอ่ะมันเอาผ้าใส่ปากผมด้วยดูแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วยนะครับเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลของแต่ละท่านนะครับแต่ว่าคลิปนี้คนที่เอาไปโพสต์ลง Facebook เนี่ยเขาก็เขียนอธิบายความไว้ใช่ค่ะก็อธิบายว่าเมื่อวันที่ 20 สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยทางเรือนจำจันทบุรีได้ส่งตัวหลานเนี่ยมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วหมอก็ตรวจนะคะพบว่าสมองบวมแล้วก็ติดเชื้อในเยื่อหุ้มสมองแต่ก็ไม่เข้าใจค่ะบอกว่าเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าแฟนของหลานเนี่ยเพิ่งจะไปเยี่ยมเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ยังดูปกติดีอยู่จนกระทั่งวันที่ 22 สิงหาคมอาการโคม่าแล้วก็เสียชีวิตลงนะคะแถมระบุด้วยนะคะว่าป่วยเสียชีวิตจนวันที่ 25 สิงหาคมกำลังจะเดินทางไปวัดนะคะจู่ๆก็แฟนสาวของผู้ตายเนี่ยก็ดูมีลักษณะอาการแบบนี้นะคะก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็เล่าด้วยนะคะว่าไม่ได้ป่วยตายโดนพวกผู้คุมเนี่ยใช้ไม้พันด้วยยางในรถตีจนสลบนะคะแล้วก็เอาเข้าโรงพยาบาลแถมยังมีการสั่งให้ผู้คุมเนี่ยตามมาฉีดยาด้วยอันนี้ก็คือระบุในคลิปนะคะแต่ว่าในฝั่งของรักษาการผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดจันทบุรีนะคะนายสุรศักดิ์เพื่อนคำก็ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่าจากผลการผ่าศพชันสูตรเนี่ยแพทย์ระบุนะคะว่านักโทษเสียชีวิตเนื่องจากว่าติดเชื้อในเยื่อหุ้มสมองค่ะทางโรงพยาบาลก็มีการตรวจสภาพร่างกายนะครับก็คุณหมอผู้รักษาเนี่ยนะครับขออนุญาตไม่กล่าวนามท่านนะครับท่านได้กรุณายืนยันกับผมว่าได้ตรวจร่างกายแล้วผู้ขังท่านนี้ก็ไม่ได้มีบาดเจ็บทางร่างกายหรือบาดแผลทางร่างกายแต่อย่างใดนะครับและได้ทำการรักษาอยู่ 2-3 วันนะครับ 2-3 วันนะครับจนถึงวันที่ 22 นะครับ 22 น้องเขาเสียชีวิตนะครับซึ่งทางหมอก็ยืนยันว่าป่วยเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบทางเรือนจำนั้นเราได้ดูแลผู้ขังทุกคนด้วยความรักด้วยความเมตตานะครับและเรื่องของผู้ขังที่เจ็บป่วยนั้นเราก็มีสถานพยาบาลมีพยาบาลวิชาชีพดูแลรักษาดูอย่างใกล้ชิดก็ถือว่าได้ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับเอาละครับเรา